สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาผ่าถังน้ำยาแอร์นะครับผมมีหลายๆท่านถามเข้ามาว่าเราจะผ่าถังน้ำยาแอร์เนี่ยเราควรต้องทำยังไงนะครับผมโอเคลำดับแรกนะครับก็ควรจะเปิดเอาน้ำยาออกนะครับให้หมดนะไอ้ตรงวาล์วนั้นแล้วก็คว่ำหัวไว้นะครับแล้วก็มาเจาะตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับจะบางที่สุดในตัวถังเลยนะครับคือหาอะไรก็ได้ครับต่อลงไปนะครับให้เป็นรูนะครับผมแล้วก็เจาะเจาะด้วยดอกเจดีนะครับเพื่อคว้านให้รูมันใหญ่ขึ้นนะครับเสร็จแล้วนะครับไปทำอะไรต่อ นะครับเอาน้ำกรอกเข้าไปเลยครับผมนี่นะฮะกรอกเข้าไปสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็เขย่านะครับเขย่าให้ทั่วเลยนะครับหรือท่านใดจะกรอกให้เต็มจนล้นนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สัก1 คืนก็ได้นะครับเพื่อความสบายใจนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าตัวน้ำยาแอร์นี่ก็ถ้าเปิดออกมันก็อาจจะมีหลงเหลือนิดหน่อยนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูการวัดเพื่อจะผ่าครึ่งนะครับผมผ่าครึ่งแนวนอนเลยนะผมก็จะตั้งระดับน้ำนะฮะกับตัวโต๊ะแล้วก็ตัวถังนะครับแล้วก็วัดจากแกนกลางนะครับตรงวาล์วครึ่งหนึ่งเลยของถังนะตัวนี้อยู่ประมาณ11 เซนติเมตรนะจับระดับน้ำแล้วนะครับก็ค่อยๆขีดไปเรื่อยๆนะครับคือขีดตามมุมต่างๆนะครับถังมันไม่ได้เคลื่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันวางลงไปในร่องของโต๊ะเหล็กตัวนี้นะตั้งใจทำออกมาอย่างนี้เลยนะครับเพื่อไว้วางสิ่งที่มีลักษณะโค้งนะครับเช่นถังอย่างนี้แหละนะครับมันจะได้ลงร่องพอดีเนาะมันจะได้ไม่ดิ้นดีกว่าพื้นเรียบเนาะโอเคนะครับก็ขีดตามที่เรามาร์กไว้แหละสำคัญเลยครับการแบ่งครึ่งนี่นะครับนี่นะครับครึ่งเป๊ะนะครับผมบอกเลยเอาละคราวนี้เรามาผ่ากันเลยนะครับผมจะผ่าด้วยเจ้าหินเจียมือนะครับหรือลูกหมูนะครับแบบแบตเตอรี่นะตัวนี้มันจะมีระบบเซฟตี้สตาร์ทนะมันไม่สะบัดนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์บัตเลตนะครับใช้มาตั้งนานแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้รีวิวเลยท่านใดอยากให้ผมรีวิวคอมเมนต์บอกผมหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็นิ่มๆนะไม่สะบัดมอเตอร์บัตเลตแล้วก็ผ่าง่ายเลยแหละโอเคใช้ใบตัดนะครับทั่วไปสังเกตดูนะครับถังเนี่ยผมวางไว้แบบไม่ได้จับยึดอะไรเลยนะครับซึ่งขณะที่ผมตัดเนี่ยผมใช้ตัวบังใบค่อยๆประคองนะครับตัวนี้เป็นตัวหูนะครับเอาค้อนเคาะออกได้เลยนะครับไม่ต้องเอาใบตัดไปตัดนะครับเพราะว่ามันจะมีร่องมีอะไรเดี๋ยวมันจะกัดใบเรานะครับก็ใช้ขวานจามเอาก็ได้นะครับนี่แต่ผมใช้ค้อนเคาะสแลกในการจามออกนะครับค่อยๆตีออกนะครับตีออกได้เลยนะครับมันเป็นการเชื่อมแท็กไว้เฉยเสร็จแล้วนะครับก็ผ่าให้มันถึงกันนี่นะครับใช้ใบตัดเห็นไหมดูลักษณะนะครับก็คือตัวใบมันจะหมุนเข้าหาตัวเรานะครับดูจากสะเก็ดไฟนะครับแล้วก็ใช้ตัวบางใบประคองก็คือยันกับตัวถังว่างั้นเถอะนะครับมือนิ่งๆหน่อยนะครับเนี่ยไม่ต้องจับเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขาดครึ่งเลยนะครับก็ยังไงก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์อีกเช่นเคยนะครับคลิปต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นซีรีส์เตานะครับแต่เป็นเตาย่างนะครับผมจะเร่งทำให้เสร็จก่อนปีใหม่นะครับถ้าผมทำเสร็จผมจะลงคลิปเลยนะครับผมโอเคครับยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมช่างแบงค์ DIY ด้วยนะครับสวัสดีครับ